ฝากกดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับพี่น้องครับวิถีคนเดินดินครับมารายงานตัวครับวันนี้มีเวลาว่างประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยครับก็เลยออกมานอกเมืองมาบางพี่มาหากินให้พ่อแม่เบิ้งพ่อแม่พี่น้องเบิ้งวันนี้สิมาตึกแหให้เบิ้งครับว่าปลาแถวบางพี่มันจะเป็นตัวจั่งใดคอยติดตามด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ผ่านมา1 คนส่งตรงมาจากดอยพุ่นนะครับนางอยู่กำลังหยิบปลดแหเดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ้งด้วยครับเด้อโอ้คลองเงาครับไงเป็นจะมาหากินอยู่กันผู้ใดว่างๆวันหยุดจังสิครับบ่มีเวียกเฮ็ดจะมาหาอยากหากินได้นะครับคลองนี่อยู่หม่องคลองทรงประปาของบางพี่เลยบางหน้ามาจักหน่อยครับนี่อยู่หม่องเคอรี่ครับหม่องศูนย์เคอรี่เลยเนี่ยครับสภาพบรรยากาศคลองบักเงาเลยประมาณ10 กว่ากิโลครับส่วนมากปลาแถวนี้เขาเจ้าได้ก็สิเป็นปลานิ่นพวกใดมาตีเบ็ดปลอมกับปลาคอกับหลายนะครับเด้อเดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเด้อครับผมเนี่ยครับพี่น้องสภาพไม้โอ้พูดอ่ะคอบักเงาจุดเลยท่านสุดครับอย่าเบิ่งนะครับบาทแรกแขกหมานบ่อ้าว1 2โอ้ยไปแล้วครับสร้างตรงลงมาจากจังหวัดตากครับไม่ค่อยแตกเท่าไหร่น้ำลึกเปล่าวะนี่ครับเดี๋ยวทายเบิ้งเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวทายเบิ้งให้เบิ้งเรื่อยๆนี่ครับโอ้หมายงามครับมา10 เบ็ดก็ได้ครับปุ่นนะเขาเจ้านั่ง10 เบ็ดอยู่ฟังปุ่นนะครับแถวนี้พวกนี้มีรถขี่ออกมาครับเขาเจ้าโอ้หาอยากหากินหลายครับตรงนี้เอามาโชว์บางทีหมาดแรกแขกหมานวะเอาไปแล้วครับปุ่นครับหมดลงไปแล้วใจเงาคือกันเด้อครับกันผู้ใดไม่อยากหากินทางน้ำก็ต้องมีทักษะในการว่ายน้ำดำน้ำแล้วนะครับเด้ออย่ามาซุ่มซีซุ่มหานะครับเพราะว่าอันตรายครับมันติดเหรอตัวน้อยก็ปล่อยว่าครับนี่ครับปลานิ่นน้อยเนี่ยครับมาแล้วมันปลานิ่นแถวนี้มันคือโตบ่ใหญ่ครับ2 นิ้ว 3 นิ้วเพราะว่าผมเคยมา10 เบ็ดอยู่แต่ไข่ด้วยครับจักเกินปลานิ่นอีหยังตัวน้อยๆนี่แต่ไข่ครับมีไข่เนี่ยปาดแรกแค่มาในตัวหนึ่งแบบมุดไปจับมาไต่แหเลยครับนะครับมีเปล่านะครับลงไปอีกละดำน้ำดีผมไม่ได้อยากให้กินมาหลายปีแล้วสิคือเก่าวะนะครับลงไปอีกแล้ววันนี้ก็สิบ้านซาวขึ้นไปหมดนะครับทางออกเมียบ้านหมดแล้วบ้านซาวขึ้นไปเรื่อยอันนี้ล่องยางเชิงเมืองก่อนว่ามันสิเป็นยังไงปลาแถวนี้แต่ว่ายุดทางต้นผลมันสิตัวใหญ่ดอกมั้งครับเห็นเขาเจ้าตึกแค่ได้อยู่ว่าไงคือเปล่าผ่านบอกว่าคือไส้หัวเงือกครับแสดงว่าบาทแรกแขกหมานได้ตัวหนึ่งครับสวัสดีครับพี่น้องโอ้มาหอดบ้านนะครับมาหัน
ป้าไปบางพี่มามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเองครับตึกแหบ่กี่บาทเองผู้เฒ่าเฮ็ดธุระเสร็จก่อนก็เลยเฝ้ากลับมาครับเนี่ยครับมาเบิ่งผลงานครับบ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกตอนนี้ได้อะเพราะว่ามันบ่มีคนถ่ายกล้องให้ตึกแหอยู่2คนตึกประมาณ10 กว่าบาทเนี่ยนะครับหม่องตึกบ่มีคนเขาเจ้าสิทธิ์เบ็ดหลายเบิ่งผลงานเลยเด้อครับเด้อเนี่ยครับพี่น้องผลงานปลานิ่นซ้ำปลาเมื่อ3 ตัวปลาเข็งปลาขาวหน่อยอันนั้นก็ลูกปลานิดหน่อยสีกั้วตากแดดอันนี้สิเผากินกับตำบักหุ่งนะครับเนี่ย3 ตัวนี่แต่เบิ้งนะครับว่ามันจะเป็นยังไงสีสันสีตำบักหุ่งสูตรเด็ดให้เบิ้งสูตรวิธีคนเดินเด่นให้เบิ้งติดตามด้วยครับเด้อเนี่ยครับปลาที่หามากำลังย่างนะปลาขาวปลาเข็งปลานิ่นหน่อยย่างกินกับตำบักหุ่งครับแซ่บๆปลาสดๆย่างกินกับตำบักหุ่งนี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยไม่อยากสิเว้าหลายเลยครับปลาสดๆเนี่ยหวานๆตุ๋ยกับตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวสุดยอดทั้งแล้วเนี่ยพี่น้องครับได้แล้วครับเนี่ยอยากนั่งกินข้าวเที่ยงเนี่ยตำบักหุ่งสูตรวิถีคนเดินดินครับใส่หอมจักหน่อยใส่ใบหอมบักลิ้นผ้าเผาครับเข้ากันขนาดปลาที่หามาเผาเรียบร้อยผักครับผักไผ่ผักกาดหินบักเขือผักซี่เล่าเนี่ยครับมาเด้อครับเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกันวิถีคนเดินดินก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับมาครับมากินข้าวสวัสดีครับ